สวัสดีครับพบกับผมปอเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับกีฬา powerlifting ที่ผมได้มีโอกาสได้ไปแข่งการแข่งขันระดับต่างประเทศของ International Powerlifting Federation ก่อนอื่นเลยก็เกริ่นก่อนว่าช่วงแรกๆเนี่ยที่ผมแข่งผมก็จะแข่งจากงานในประเทศก่อนปีที่เริ่มแข่งเนี่ยก็คือปี 2017 ที่มันจะมีงานที่รวมตัวคนที่ชอบกีฬา powerlifting เหมือนกันเนี่ยเข้ามาร่วมแข่งขันกันงานนั้นจะชื่อว่า Thailand Powerlifting Alliance นะครับหรือว่า TPA แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีละหายไปละ ซึ่งงานแรกที่ผมได้ไปแข่งเนี่ยมันจะเป็นงานที่จัดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ก่อนหน้านั้นมันมีงานที่จัดในกรุงเทพแหละแต่ว่าผมเนี่ยได้แข่งงานแรกที่เชียงใหม่เพราะว่าประจวบเหมาะกับช่วงเวลาที่เราเรียนอยู่ที่เชียงใหม่พอดีแล้วก็เราก็ว่างพอดีที่จะสามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะผมฝึกงานอยู่ก็เลยไม่มีโอกาสได้เข้าร่วมนะครับแต่ว่ามีความสนใจว่าอยากจะแข่งนะโดยปี 2017 เนี่ยก็เป็นงานแรกของผมนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นงานที่2ที่จัดขึ้นที่กรุงเทพเหมือนเดิมในช่วงปี 2018 ปีถัดมาแล้วก็หลังจากนั้นTPA ก็ไม่ได้ทำต่อนะครับผมก็เลยโฟกัสมาที่การแข่งใน International Powerlifting Federation ตอนนั้นเนี่ยที่ไทยก็จะมี TPF หรือว่า Thai Powerlifting Federation ที่ทำหน้าที่เป็นสมาคมภายใต้การดูแลของระดับนานาชาตินะครับตอนนั้นก็เป็นปี 2019 เป็นงานแรกที่แข่งนะครับช่วงปลาย 2019 นี่แหละแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าอะไรเกิดขึ้นก็คือโควิด -19 นั่นเองโควิด -19 เนี่ยก็พรากเวลาที่สำคัญในการแข่งขันของผมไปถึง 3 ปีนะครับทำให้เราแทบไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะครับกักตัวอย่างเดียวแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ผมเริ่มหายไปจาก YouTube ด้วยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสได้แข่งนะครับในช่วงปี 2020 ซึ่งตอนนั้นผมก็ควอลิฟายแล้วแหละแล้วก็มีการย้ายถิ่นฐานนะครับจากที่เชียงใหม่เนี่ยมาทำงานอยู่ที่กรุงเทพแทนเลยได้มีโอกาสที่จะได้ไปแข่งในต่างประเทศในปี 2020 แต่ว่าการที่เราจะต้องเดินทางเนี่ยมันจะต้องฉีดวัคซีนใช่ปะการฉีดวัคซีนของผมนั้นนะทำให้ร่างกายของผมเนี่ยรวนมากๆคือตอนแรกพร้อมที่จะไปแข่งมากคือแบบฟิตปังเต็มพิกัดใช่ปะโดยเงื่อนไขของการที่เราจะสามารถเดินทางไปต่างประเทศได้คือเราต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อย2เข็มทำให้ผมเนี่ยร่างกายเนี่ยไม่ปกติโดยจะมีอาการที่เรียกว่า chronic fatigue symptom หรือว่าเป็นอาการที่เหมือนร่างกายอ่อนล้าระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยสร้างอาการอักเสบให้กับร่างกายมากกว่าปกติทำให้ผมไม่สามารถ recover จากการซ้อมได้รวมถึงร่างกายเราเนี่ยเหมือนเข้าสู่ระบบที่แบบรวนสุดๆจริงๆในชีวิตประจำวันมันจะปกติแต่ว่าเวลาซ้อมมันจะรู้สึกเหมือนแบบบางอย่างมันหายไปในระยะเวลานั้นเนี่ยผมก็คิดอยู่แล้วว่าผมคงไม่มีโอกาสที่จะกลับมายกได้เหมือนเดิมเพราะว่าช่วงนั้นอยู่ดีมันทุกอย่างที่ยก50-60%เนี่ยผมแทบจะมือสั่นแขนสั่นแบบลองจินตนาการเหมือนว่าวันหนึ่งเราเคยเบนช์เพรสสัก160ใช่ปะแล้วอยู่ดีวันหนึ่งแค่100แขนผมสั่นเว้ยคือแบบเป็นอะไรที่แบบเหวอเหมือนกันแต่ว่าช่วงที่มีอาการเนี่ยผมก็พยายามซ้อมอยู่ตลอดนะก็คือทำอะไรก็ได้ที่ทำได้นะครับยกแบบก็แก๊กๆไปจนมันดีขึ้นนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้ดีในระดับที่กลับไปเป็นจุดเดิมนะครับซึ่งในปี 2022 เนี่ยผมก็ได้ลองควอลิฟายอีกรอบหนึ่งนะครับรอบนี้เนี่ยผมก็ควอลิฟายได้และก็คิดว่าในปี 2022 เนี่ยจะเป็นปีแรกและปีสุดท้ายที่ผมจะเข้าร่วมการแข่งขันระดับต่างประเทศคิดว่าร่างกายคงไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมคือตอนนั้นแบบปลงขั้นสุดละซึ่งงานที่แข่งเนี่ยก็คือ World Championship เลยเป็น World Championship ปี 2022 ที่จัดขึ้นที่ Sun City ประเทศเซาท์แอฟริกา World Championship เนี่ยมันก็จะจัดในช่วงเดือนมิถุนายนของทุกปีโดยตอนนั้นผมก็ได้อันดับที่9นะจากรุ่น66กิโลกรัมมันเป็นการแข่งขันที่ดีมากๆสำหรับผมที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมได้ออกไปเจอโลกกว้างแล้วผมได้เจอคนที่เก่งในระดับที่แบบอยู่เลเวลแบบคือมันคือระดับประเทศนะก็คือ World Championship ก็คือเก่งที่สุดในช่วงนั้นแล้วแล้วทำให้ผมได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการเดินทางด้วยจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้ไปไหนหรอกปกติแล้วผมก็คิดว่าผมคงไม่ได้ไปไหนถ้าผมไม่ได้ไปแข่งการแข่งขันครั้งนี้มันก็จุดไฟบางอย่างในตัวผมนะผมรู้สึกว่าจริงๆผมอาจจะไปได้อีกถึงแม้ว่าตอนนี้ร่างกายมันอาจจะยังไม่ปกติใช่ป่ะแต่ว่าผมก็มีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าสักวันหนึ่งมันอาจจะกลับมาดีขึ้นได้หลังจากที่แบบทั้งปีคือแบบทั้งปีเลยเหมือนยิ่งซ้อมยิ่งกระจอก
พูดตรงๆอย่างนี้ได้เลยคือจริงๆรักกีฬานี้มากแหละแต่ว่ารู้สึกว่าแบบตอนนั้นถอดใจละแต่คงไปซ้อมเลยเรื่อยๆนะครับแต่ว่าคงไม่ได้มีโอกาสได้ไปแข่งแล้วล่ะแล้วที่สำคัญที่สุดในการที่ไปแข่งที่เซาท์แอฟริกาใช่ปะผมชอบมากก็คือผมเช่า Airbnb อยู่ซึ่งมันเป็นคล้ายๆกับบ้านเล็กๆแล้วก็แบบวิวสวยมากในระแวกนั้นมันคือเป็นธรรมชาติจัดๆใช่ปะมันก็จะมีแมววิ่งเล่นเข้ามานะครับช่วงแรกๆมันก็แค่จะมาแบบเดินวนไปวนมาแล้วพอผมเริ่มเอาเจอร์กี้หรือว่าเนื้อแบบเนื้อแห้งให้แมวกินเนี่ยมันก็จะเริ่มติดผมเว้ยผมอยู่นั่นประมาณแบบ7วันแล้วผมก็ให้ไปเรื่อยๆทุกวันให้เช้ากลางวันเย็นเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยแมวที่นี่น่ารักมากแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเป็นแมวพันธุ์อะไรถ้าทุกคนรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยชอบแมวพันธุ์นี้มากมันชอบเอาหัวมาไถใช่ปะโคตรน่ารักถ้ามีโอกาสได้ย้อนกลับไปแข่งที่เดิมผมก็ยังรู้สึกว่าผมอยากจะกลับไปพักที่เดิมเพื่อไปเล่นแมวนะผมสามารถอยู่ในที่พักได้ทั้งวันก็คือแค่เปิดบ้านปุ๊บแล้วให้แมวเดินเล่นในห้องผมแล้วก็ผมก็เล่นกับแมวผมโคตรมีความสุขเลยโมมาเยอะละขอเกริ่นก่อนเลยว่ากีฬา powerlifting คืออะไรนะครับหลายๆคนอาจจะเริ่มสงสัยละว่าอันนี้พูดถึงเรื่องอะไรวะเนี่ยกีฬา powerlifting เนี่ยเป็นกีฬายกน้ำหนักที่ประกอบไปด้วยท่า3ท่าด้วยกันนะครับก็จะมีท่า squat มีท่า bench press แล้วก็มีท่า deadlift ซึ่งมันจะต่างกับกีฬาโอลิมปิกเวทลิฟติ้งอย่างที่ทุกคนเคยเห็นกันในทีวีนะครับที่จะมีอยู่ทั้งหมด2ท่าก็จะมีท่า snatch กับท่า clean and jerk โดยกีฬาโอลิมปิกเวทลิฟติ้งเนี่ยก็คือคนไทยเนี่ยเห็นภาพมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วผมก็เห็นนะได้เหรียญทองโอลิมปิกผมจำติดตาเลยนะว่าตอนนั้นช่วงหนึ่งที่มันฮิตมากนะครับที่คุณปวีณาทองสุขใช่ไหมที่ได้แชมป์เหรียญทองประเภทหญิงเนี่ยตะโกนสวยคือตอนนั้นแบบหูเท่ว่ะซึ่งตอนนี้ในบ้านเราเนี่ยก็จะมีกีฬา powerlifting ด้วยเหมือนกันนะครับโดยสมาคมเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นสมาคม Thai Amateur Association of Powerlifting หรือสมาคม Powerlifting สมัครเล่นไทยหรือว่าจะเรียกสั้นๆว่า TAAP หรือ TAP ก็ได้โดยสมาคมเนี้ยก็จะสังกัดอยู่กับ IPF ซึ่งเมื่อก่อนมันก็จะเป็น TPF ใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนมาเป็น TAAP นะครับเป็นสมาคมที่บริหารกันด้วยนักกีฬาล้วนๆทุกคนที่ชอบกีฬานี้แล้วอยากแข่งกีฬานี้อยากเห็นกีฬานี้อยู่ต่อก็มาช่วยกันทำงานเพื่อที่จะให้กีฬามันสามารถอยู่ต่อไปได้แล้วก็เราสามารถเข้าไปแข่งในระดับต่างประเทศได้ด้วย IPF เนี่ยมันก็จะมีประเทศที่เข้าร่วมมากกว่า130ประเทศนะครับที่เป็นเมมเบอร์ของเขานะโดยสามารถแบ่งออกเป็น6 region ย่อยๆครับได้แก่1แอฟริกาโดยแอฟริกาเนี่ยก็จะมีสมาคมของเขาก็คือ African Powerlifting Federation 2ก็คือเอเชียนนี่แหละเอเชียนของเราก็จะมี Asian Powerlifting Federation 3ในฝั่งของยุโรปเนี่ยก็จะเป็น European Powerlifting Federation และก็ส่วนของนอร์ทอเมริกาหรือฝั่งอเมริกาเนี่ยก็จะเป็น North America Powerlifting Federation แล้วก็จะมีในส่วนของโอชิเนียนะครับโอชิเนียเนี่ยก็จะรวมพวกนิวซีแลนด์ออสเตรเลียในโซนที่อยู่ล่างเราเนี่ยก็จะเป็นโอชิเนีย Powerlifting Federation และสุดท้ายก็จะเป็นเซาท์อเมริกานะครับก็คืออเมริกาเนี่ยจะแบ่งเป็นอเมริกาเหนืออเมริกาใต้นั่นเองเป็น South American Powerlifting Federation ในการแข่งกีฬาเนี่ยมันก็จะมีการแบ่งทั้งรุ่นอายุแล้วก็รุ่นน้ำหนักนะครับโดยรุ่นอายุเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่รุ่นซับจูเนียร์เลยซับจูเนียร์เนี่ยก็จะเป็นเด็กอายุน้อยกว่า18เนี่ยแข่งได้หมดเลยนะครับถ้าเกิดเริ่มเล่นไวก็สามารถเข้ามาจอยกันได้นะแต่ต้องมีคอนเซนต์จากผู้ปกครองกันนะว่าเราสามารถมาแข่งได้นะแล้วก็จะมีรุ่นของจูเนียร์รุ่นจูเนียร์เนี่ยก็คือตั้งแต่อายุ18ถึง23ปีช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เริ่มเป็นเด็กมหาลัยละถัดมาก็จะเป็นช่วงของ Open เนี่ยจะ Open หมดเลยจริงๆแล้ว Open เนี่ยสามารถรวมได้ตั้งแต่อายุ19นะครับคือมันจะตัดซับจูเนียร์ออกไปเท่านั้นเองจากกฎที่อัปเดตล่าสุดนะครับตั้งแต่อายุ19ปีขึ้นไปจนถึง Max เลยส่วนใหญ่เนี่ย Open เนี่ยเขาก็จะอยู่ในช่วง19ถึง40นะครับเพราะว่าหลัง40เป็นต้นไปเนี่ยมันจะเป็นรุ่น Master ละ Master เนี่ยก็จะแบ่งเป็น Master 1นะครับที่จะช่วงอายุ40ถึง49ปีช่วง Master 2ก็จะเป็นอายุ50ถึง59ปีนะครับแล้วก็3-4ถัดไปนะครับโดยสูงสุดในตอนนี้ก็จะเป็น Master 4นะครับที่อายุตั้งแต่70ปีขึ้นไปนะครับคือ70บวกนะก็คือไม่มีมากกว่านี้ละคุณลองคิดดูดิว่ากีฬาเนี้ยมันสามารถเล่นได้ถึงอายุแบบ60-70ที่ผมเห็นมันก็จะมีคน Master 3 Master 4ที่แบบแข็งแรงมากๆซึ่งนั่นมันทำให้ผมทึ่งมากเลยแล้วผมรู้สึกแบบโอ้โหจริงๆแล้วเวลาเราไม่ได้น้อยเลยนี่หว่าเราสามารถลากยาวได้ถึง Master 4เลยตราบใดที่ผมยัง enjoy อยู่ผมก็คงจะไปถึง Master 4นะครับแล้วก็มาถึงรุ่นของน้ำหนักชายหญิงนะของฝั่งชายเนี่ยก็จะตามนี้เลยครับก็จะมีตั้งแต่รุ่น53ที่เป็นของเฉพาะรุ่นซับจูเนียร์กับจูเนียร์เท่านั้นแล้วก็มีรุ่น59รุ่น66 74 83 93 105
120แล้วก็120บวกใครที่น้ำหนักแบบ200อะไรเงี้ยก็จะอยู่ในแคตตากรีนี้นะครับแคตตากรี120บวกเนี่ยก็คือกว้างมากๆไม่ว่าคุณจะอยู่140 180 200กิโลกรัมเนี่ยคุณก็จะอยู่ในรุ่นนี้มันก็จะมีนักกีฬาคนหนึ่งที่ผมรู้จักใช่ปะแกเป็นคนที่แบบอายุเยอะแล้วแกอยู่มาสเตอร์3ชื่อลุงพอแกเนี่ยทุกครั้งที่แกจะไปแข่งแกเครียดอยู่แค่เรื่องเดียวแกเครียดว่าขอให้น้ำหนักไม่น้อยกว่า120เพราะแกอยู่รุ่น120บวกใช่ปะคือถ้าเกิดน้อยกว่านั้นมันก็จะถูกปัดลงไปเป็นรุ่น120นะครับถ้าน้อยกว่า120ฟังดูแล้วมันก็ตลกดีนะครับเพราะว่าแบบในขณะที่คนอื่นเนี่ยพยายามลดน้ำหนักเพื่อให้เข้ารุ่นแต่ว่าลุงพอแกเนี่ยพยายามเพิ่มน้ำหนักเพื่อให้ตัวเองกลับไปอยู่ในรุ่น120บวกส่วนฝั่งผู้หญิงเนี่ยรุ่นน้ำหนักเนี่ยก็จะมีรุ่น43กิโลกรัมที่จะมีเฉพาะรุ่นซับจูเนียร์กับจูเนียร์เท่านั้นมีรุ่น47กิโลกรัมมี52กิโลกรัม57กิโลกรัม63กิโลกรัม69กิโลกรัม76กิโลกรัมแล้วก็มี84แล้วก็84บวกนะครับเหมือนผู้ชายเลยคือใครที่เกิน84ไปแล้วเนี่ยคุณสามารถจะอยู่ตรงไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็น84.1ถึง200กิโลกรัมเนี่ยคุณสามารถอยู่ในรุ่นนี้ได้เลยสบายมากแล้วก็ย้อนกลับมาหลังจากที่ผมแข่งใช่ปะในปี2022เนี่ยผมก็พยายามฟื้นฟูร่างกายให้มันสามารถกลับมาได้ปกติหรือดีกว่าเดิมซึ่งอยู่ดีเทรนด์มันก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะมันเริ่มแบบเห็นพัฒนาการที่ชัดเจนขึ้นใช่ไหมจากช่วงปี2ปีที่รู้สึกว่าโอ้ยิ่งยกยิ่งกระจอกอะทำให้ผมตัดสินใจที่จะร่วมการแข่งขันใน Asian Powerlifting Federation กับงาน Asian Championship ในปีเดียวกันนั่นแหละซึ่งจัดที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่าดูไบส่วนใหญ่งานเอเชียนก็จะจัดในช่วงธันวาคมของทุกปีการแข่งขันในครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้ผมสามารถเบรก World Record นะครับคือก่อนหน้านี้ World Record มันถูกเบรกไปที่งาน World Championship ตอนช่วงมิถุนาโดยเอ็ดดี้เบิร์กเลนซึ่งตอนนั้นเขาทำไว้710กิโลกรัมแล้วผมเนี่ยก็ได้โอกาสในการเบรก Record ของเขานะครับโดยผมเบรกไปที่710.5โดยกีฬานี้มันสามารถเบรกได้เป็นแบบจุด5นะครับถ้าเป็น Record นะเราสามารถเบรกได้ทีละจุด5นอกจากที่ผมจะเบรก Total Record หรือว่าคะแนนรวมที่710.5กิโลกรัมได้แล้วเนี่ยผมก็ยังได้ Deadlift World Record มานะครับ300กิโลกรัมโดย Record ที่ผมพูดมาเนี่ยก็คือรุ่น66เหมือนเดิมและทำให้ผมได้ Asian Record ในทั้งท่า Squat นะครับ255.5กิโลกรัมโดยจุด5เนี่ยมันทำให้ผมได้ World Record มานั่นเองโดยทั่วไปเวลาเรา break World Record มันก็จะเหมือนเป็นการ break Asian Record ด้วยเหมือนกันเพราะว่า World Record มันจะอยู่สูงกว่า Asian Record ซึ่งหลังจากการแข่งขันครั้งนั้นเนี่ยทำให้ผมเริ่มมีไฟจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากเป็น World Champion แล้วนะเพราะว่าเราเคยเป็น Asian Champion แล้วไงคราวนี้ขอลองหน่อยเถอะผลักดันตัวเองให้เป็น World Champion สักครั้งหนึ่งในชีวิตก็ยังดีเหมือนเป็นเป้าสูงสุดเลยในตอนนั้นว่าถ้าถึงตรงนี้เราคือแบบไม่รู้จะไงต่อแหละแต่คืออันนั้นเป็น top priority ละว่าอยากได้อันเนี้ยซึ่งในปี2023หรือปีถัดมาเนี่ยใน World Championship ก็จะจัดที่เมืองวอลเลตตานะครับประเทศมัลตาตอนแรกผมก็ไม่รู้จักหรอกประเทศอะไรประเทศมัลตาก็คือมันเป็นเกาะเล็กๆในทวีปยุโรปนะครับจะอยู่ใต้ประเทศอิตาลีเป็นแบบเล็กๆเลยแต่เดี๋ยวนี้มันเริ่มมีนักท่องเที่ยวเยอะขึ้นแล้วนะเพราะว่าเขามีการโปรโมทนะครับรัฐบาลเขาโปรโมทให้คนไปเที่ยวประเทศเขาแล้วก็เมืองเขาเนี่ยค่อนข้างสวยงามนะแล้วผมก็ชอบด้วยแล้วก็พี่เพชรที่ปกติถ่ายวิดีโอให้ผมเขาก็ชอบมากๆเป็นเมืองแบบ slow life แบบทุกคนเลิกงานปุ๊บทุกคนก็ออกมาชิลมาเดินเล่นรอบบ่อน้ำอะไรเงี้ยดูแบบมีความสุขกันมากเลยบรรยากาศดีวิวดีแล้วก็น้ำมันจะมีแม่น้ำใช่ไหมเราสามารถจะโดดเล่นเมื่อไหร่ก็ได้เลยแต่ว่าตอนนั้นมันค่อนข้างเย็นนะครับแต่ผมก็เล่นอยู่นะทุกอย่างก็เหมือนจะราบรื่นไปด้วยดีนะครับจนกระทั่งช่วงประมาณ3สัปดาห์ก่อนแข่งเนี่ยผมติดโควิดเว้ยคือช่วงนั้นแบบช็อกเหมือนกันว่าเฮ้ยอีกแล้วโควิดจะเอาอีกแล้วอะไรที่เกี่ยวข้องกับโควิดมันชอบทำให้ร่างกายผมแม่งพังมันจะยกได้แต่ยกไม่ได้คือไม่รู้จะอธิบายยังไงในใจกับความรู้สึกเหมือนว่าเท่านี้คงไม่หนักหรอกเพราะว่าปกติเราก็ซ้อมน้ำหนักนี้แต่ว่าพอไปยกดูโอ้โหแขนขาแบบสั่นและนั่นก็ทำให้ผมไม่สามารถฟื้นฟูกลับมาได้ในสภาพแบบเต็ม 100% นะครับก็เหมือนเดิมเลยทำให้ได้อันดับที่5ไปนะครับชวดเลยอุตส่าห์ทำเท่ได้เวิร์ลด์เรคคอร์ดจากเอเชียนใช่ไหมก็ expect ว่างานเนี้ยผมน่าจะได้มากกว่านี้ด้วยแต่ก็อีกหงอยกลับบ้านเลยทีเดียวเพราะว่าความคาดหวังของเราเนี่ยสูงปี๊ดเลยว่าแบบโอ้โหได้แน่ๆมันมาละโมเมนตัมทุกอย่างมาต้นปีซ้อมมาอย่างดีแต่ว่าจบที่5ครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็โอ้โหเมาเละเทะแต่ว่าก็ทำใจ
นะครับแล้วก็กลับมาซ้อมเหมือนเดิมในปีเดียวกันเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสได้ไปแข่งงานเอเชียนอีกครั้งนะครับก็เป็นงานที่4ละสำหรับงานต่างประเทศนะครับก็จะวนอยู่แค่นี้แหละเวอร์เอเชียนก็งานเอเชียนแชมเปี้ยนชิพในปี 2023 ในปีเดียวกันเนี่ยเมืองที่จัดก็จะเป็นจอโฮบารูนะครับประเทศมาเลเซียอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่แหละจะบอกว่าครั้งนี้เป็นการเดินทางที่แบบ easy mode สุดๆนะครับ2 ชั่วโมงถึงคือมันอยู่ติดกับสิงคโปร์แค่มีสะพานข้ามไปก็ถึงสิงคโปร์แล้วใช่ไหมโดยงานแข่งครั้งเนี้ยผมก็มีความคาดหวังที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันก็อย่างน้อยถ้าปีนี้ไม่ได้เป็นเวิลด์แชมเปี้ยนอย่างน้อยขอเบรกเรคคอร์ดตัวเองหน่อยเพราะเรคคอร์ดผมก็ยังอยู่มาถึงช่วงนั้นนะก็คือ 710.5 เนี่ยแต่โชคชะตาก็มักจะเล่นตลกกับผมในบางครั้งนะครับหลายๆครั้งเลยแหละไม่ใช่บางครั้งทุกอย่างมันดีมาตลอดจนกระทั่งแบบผมออกไปยกattempt แรกของท่าสควอตอยู่ดีตะคริวขึ้นขา2ข้างดีนะที่ผมสามารถยกได้แต่ผมเดินกลับไม่ได้เว้ยโคตรตลกคือพอยกเสร็จปุ๊บทีมงานที่ช่วยเซฟหรือว่าสปอตเตอร์โรเตอร์เขาก็ช่วยอุ้มผมเก็บใช่ปะพออุ้มผมเก็บปุ๊บทุกคนก็ต้องช่วยลากผมกลับเข้าไปข้างหลังเพราะผมเดินไม่ได้เลยคือแบบโอ้โหเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ตะคริวขึ้นขาทั้ง2ข้างเดินไม่ได้เลยทั้งขาและน่องคือแบบไปหมดซึ่งผมเนี่ยก็เอาชีวิตรอดจากงานแข่งนั้นมาได้อยู่แต่ว่า performance ก็คือเละเทะนั่นเองผมใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับกายภาพนักกายภาพข้างหลังเนี่ยเขาก็พยายามคลายกล้ามเนื้อให้ผมใช่ปะแต่คือเวลามันสั้นมากๆเพราะว่าในปีนั้นคนแข่งรุ่นผมที่เอเชียนมันแค่5คนเป็นปีที่แปลกมากที่คนแข่งน้อยขนาดนี้ในรุ่นผมโดยปี 2022 หรือปีก่อนหน้าเนี่ยมีคนแข่งแบบโอ้โห30-40 คนแต่ปีนี้เหลือ5คนคือเวลาพักผมก็ต้องน้อยลงใช่ปะ1ไฟล์การแข่งขันมันจะมีไม่เกิน14คนก็คือคราวที่แล้วมันคือเต็มแม็กผมได้พักประมาณ 14-15 นาทีเลยหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับแต่ว่ารอบนี้ผมได้พักประมาณแบบ7นาทีแล้วสุดท้ายก็อย่างที่เห็นนะครับเละเทะแต่ผมก็ยังชนะมาได้ด้วยท่าไม้ตายเดดลิฟต์ของผมยกครั้งเดียวไปที่290กิโลกรัมเลยเอาคะแนนกลับมาชนะได้คือตอนแรกนึกว่าจะบอมเอาท์นะครับบอมเอาท์ในที่นี้ก็คือหมายความว่าไม่ได้คะแนนไม่ได้อะไรเลยแล้วก็กลับบ้านมือเปล่าก็คือเขาจะเขียนว่าแบบ disqualify นั่นเองแต่งานครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้ผมรู้สึกสนุกนะพอมันใกล้เพราะมันอยู่แค่มาเลเซียใช่ป่ะมันบินแป๊บเดียวก็ถึงเนี่ยมันทำให้มีนักกีฬาเนี่ยที่มาจาก TAP เนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันประเทศมาเลเซียเยอะมากๆแล้วก็บรรยากาศมันดูแบบเป็นกันเองและเฟรนลี่นะครับทุกคนก็ช่วยๆกันเราส่งไปประมาณ20กว่าคนน่าจะเป็นครั้งที่มากที่สุดเท่าที่เราเคยส่งนักกีฬาไปแข่งนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่านักกีฬาที่ไปแข่งเนี่ยคืออย่างผมหรือว่านักกีฬาคนอื่นๆเนี่ยก็คือทุกคนเนี่ยเป็นเซลฟ์ฟันนะครับก็คือออกเงินเองไปแข่งเองเนี่ยเพราะทุกคนมีใจในการแข่งขันกีฬานี้นะครับรักกีฬานี้มากเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีการสนับสนุนอะไรทั้งสิ้นนะครับเขาเรียกว่าเป็นกีฬาลูกเมียน้อยไม่มีใครสนใจเลยนะหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มต้นปีมากับปี 2024ปีนี้ผมก็ยังมีเป้าหมายอยู่เหมือนเดิมก็คือ World Championship ซึ่งผมก็ตั้งใจว่าจะชนะ World Championship ในปีนี้เหมือนกันมันจะจัดที่เมืองที่ชื่อว่า Drangskirkoi ไม่รู้ผมสะกดถูกหรือเปล่านะมันอ่านยากมากประเทศลิทัวเนียแต่ว่าถ้าเกิดพูดลิทัวเนียกับฝรั่งเขาจะไม่เข้าใจเขาต้องพูดว่าลิทัวเนีย ผมขอโทษแต่ทุกอย่างมันก็ดีใช่ไหมแต่สำหรับผมเนี่ยถ้ามันจะดีไปตลอดรอดฝั่งเนี่ยมันก็คงไม่ใช่ผม5สัปดาห์ก่อนแข่งควอดผมฉีกจนแบบงอขาไม่ได้แต่อย่างน้อยมันดีไงมัน5สัปดาห์แล้วก็ร่างกายทุกอย่างมันดีหมดผมยังพอเดดลิฟต์กับเบนช์ได้แต่ว่าสควอตเนี่ยผมสควอตไม่ได้ประมาณ2อาทิตย์แต่ผมก็พยายามรักษาแบบให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็คือไปหากายภาพบ่อยมากส่วนใหญ่ก็จะไปทำไอ้ High Laser Power Therapy คือการฉายเลเซอร์ที่มีความเข้มข้นสูงเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมีการฟื้นฟูซ่อมแซมได้เร็วมากขึ้นโดย High Power Laser เนี่ยคือเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าว้าวเหมือนกันนะตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะทำให้มันหายเร็วขึ้นมากขนาดนี้แต่ว่าพอลองปุ๊บมันรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆแล้วผมทำแบบโอ้โหอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยทำให้หลังจาก2สัปดาห์เนี่ยผมก็กลับมาสควอตได้นะครับถึงจะสควอตไม่หนักก็ค่อยๆไล่น้ำหนักขึ้นได้แล้วผมก็สามารถหายทันเวลาแข่งพอดีเป็นโชคดีของผมมากแต่ว่าตอนนั้นผมไม่ได้พีคท่าสควอตเลยเพราะว่าไม่ค่อยได้โหลดเพิ่งมาโหลดประมาณ2อาทิตย์สุดท้ายนะครับตอนนั้นเนี่ยผมก็ว่าก็ตามมีตามเกิดนะได้แค่ไหนแค่นั้นรู้สึกเริ่มปลงนิดนึงแล้วจากเจออะไรไม่รู้ทั้งปีที่แล้วเนี่ยผมก็เลยแบบเอาวะแค่ไหนแค่นั้นลุยและในที่สุดผมก็ได้เป็น World Champion ปี 2024 ครับโดยการแข่งขันครั้งนี้มันเป็นการแข่งขันที่สนุกที่สุดในชีวิตผมเลยคือแบบทุกคนมีโอกาสได้เป็น World Champion 5-6 อันดับที่ติดกันเนี่ยมีโอกาสสลับอันดับได้ตลอดเวลาแล้วก็โพเดียมที่ผมไปชนะมาเนี่ยน้ำหนักรวมเนี่ยที่ยกเท่ากัน 707.5 เท่ากัน 707.5 เนี่ยก็คือยังไม่เบรกเวิร์ลเรคคอร์ดผมนะทุกคนได้ทั้งเท่ากันเลยแต่ว่าผม
โชคดีที่ผมบอดี้เวทน้อยสุดโดยกีฬาเนี้ยถ้าเกิดแบบน้ำหนัก total เท่ากันอย่างเงี้ยในกรณีเนี้ยคนที่น้ำหนักน้อยสุดเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะไปแต่ถ้าเกิดในกรณีที่น้ำหนักเท่ากันอีกคนที่ได้คะแนนก่อนก็จะเป็นผู้ชนะนะครับซึ่งการแข่งขันครั้งเนี้ยจริงๆแล้วผมยังคิดอยู่เลยว่าผมชนะได้ยังไงวะคือผมแบบไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงมากในช่วงนี้ด้วยนะปีก่อนรู้สึกแข็งแรงกว่าก่อนเป็นโควิดนะแต่ว่าผมอาศัยแบบโอเคทำเท่าที่ทำได้ทำไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆเก็บคะแนนไปเรื่อยๆก็มันจะมีการยกทั้งหมด3 attempt ใช่ไหมตั้งแต่ท่าสควอตท่าเบนช์เพรสแล้วก็มาถึงท่าเดดลิฟต์เนี่ยคนอื่นเนี่ยเริ่มพลาดกันละเหมือนเขาก็พยายามแข่งกันอะผมก็โอเคนิ่งไว้เราเอาที่เรามั่นใจปะแต่ว่าก็มีจุดที่แบบผมพลาดเหมือนกันนะก็คือผมอะทำหลุดมือตั้งแต่เทมแรกเลยเดดลิฟต์อะคือเป็นท่าที่ผมมั่นใจมากแต่ว่าผมแบบดันทำหลุดมืออันแรกจับไม่ดีแล้วก็มันมีแป้งของชาวบ้านอยู่อะปกติผมก็จะบอกให้เขาแบบปัดให้หน่อยแต่ว่ารอบนี้ทีแรกผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะลื่นขนาดนี้attempt 2ก็เลยยกเท่าเดิมส่วน attempt 3เนี่ยจริงๆแล้วว่าผมสามารถเลือกได้เลยว่าผมจะยกเท่าไหร่ผมคุยกับ H coach ผมละเขาก็บอกว่าเอาแค่ชนะก็พอน้ำหนักเราน้อยสุดใช่ไหมเรายกแค่ 297.5 ก็พอผมก็เอาแค่นี้ก็ได้เป็นการตัดสินใจที่ถูกถ้าผมเรียกเยอะกว่านี้มันก็อาจจะเป็นการเสี่ยงที่ทำให้ผมพลาดเองแล้วผมก็ชวดเวอร์แชมเปี้ยนอีกปีไปก็เป็นการตัดสินใจที่สุดยอดมากครับขอปรบมือให้กับโค้ชปีเตอร์คนดีเลยผมบอกเลยนะถ้าไม่มีโค้ชปีเตอร์เนี่ยสมาคมไปไม่รอดเขาเนี่ยไม่ว่านักกีฬาคนไหนไปแข่งเขาก็จะตามไปทุกที่เขาเอนจอยกับการแข่งโอ้โหเขารัก powerlifting กรีดเลือดออกมาเนี่ยเป็น powerlifting เลยทุกการตัดสินใจของเขาเนี่ยก็เป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างเฉียบขาดเขาประสบการณ์เยอะมากๆส่วนใครที่อยากดูเนี่ยก็สามารถไปหาดูได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เลยเป็นการแข่งขันที่สนุกเป็นแบบสั้นๆนะมันมีไลฟ์สตรีมด้วยแต่ว่ามันมีแบบสรุปคร่าวๆให้มันบอกเลยว่าดูแล้วขนลุกสู้ขนาดผมดูกี่รอบผมยังขนลุกสู้กูชนะได้ไงวะเนี่ยซึ่งชัยชนะครั้งเนี้ยเนี่ยมันก็ทำให้ผมได้มีโอกาสได้ไปแข่งงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกีฬา powerlifting นะครับก็คืองาน SBD Sheffield ซึ่งมีการแจกเงินรางวัลเป็นงานแรกที่เราจะมีโอกาสได้รับเงินรางวัลปกตินี่คือแบบไส้แห้งคือจ่ายเงินไปแข่งแล้วยังไม่ได้อะไรกลับมาอีกได้แค่เหรียญโดยการแข่งขันเชฟฟิลด์เนี่ยมันก็จะจัดช่วงเดือนมกราคมแต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนมาเป็นช่วงพฤศจิกายนละในปีนี้ปี 2026 โดยเจ้าภาพเนี่ยก็จะเป็น IPF ที่จัดร่วมกับบริษัท SBD Apparel นะครับที่เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับอุปกรณ์การแข่งขันอย่างที่เราเห็นกันนะครับนี่ SBD นะครับก็สปอนเซอร์อุปกรณ์การแข่งให้กับผมนะครับผมก็ขอบคุณมากโดยรายการเนี่ยเขาก็จะมีไครทีเรียในการที่จะคัดตัวเข้าไปใช่ไหมการคัดตัวของเขาเนี่ยก็จะไม่ยากเลยจะมีเงื่อนไขหลักๆอยู่2ข้อนะครับเงื่อนไขแรกคือคะแนนรวมในงานแข่ง World Championship เนี่ยต้องมากกว่า 95% ของ World Record 710.5 เงี้ยเราก็ต้องคิดละว่า95% อยู่ประมาณไหนเราต้องได้มากกว่านั้นและข้อ2คือต้องเป็น World Champion ซึ่งผมก็ qualify ทั้งหมด2ข้อแล้วผมก็ออโต้ qualify ไปเลยในการแข่ง Sheffield ปี 2025 โดยการแข่งขันครั้งเนี้ยมันก็เท่ากับว่าเป็นการรวมตัวของ World Champion ในแต่ละรุ่นใช่ไหมก็จะมีชาย12รุ่นมีหญิง12รุ่นแต่ที่สำคัญเนี่ยมันมีการแจกเงินรางวัลเยอะมากๆหากคุณเบรกเรคคอร์ดเนี่ยปกติมันมีอยู่4อย่างที่คุณสามารถเบรกได้ใช่ไหมก็จะมีสควอตเบนช์เพรสเดดลิฟต์แล้วก็มี total หรือว่าคะแนนรวมเนี่ยถ้าคุณสามารถเบรกอะไรก็ได้ในเนี้ยคุณได้ละ 5,000 ปอนด์ 5,000 ปอนด์ก็ประมาณ 200,000 คูณ 40ง่ายๆไปเลยถ้าคุณเบรกทั้ง4อันเนี้ยคุณก็ได้เท่าไหร่ละ5,000 คูณ 4 5 4 20ใช่ไหมคุณได้เท่ากับ 20,000 ปอนด์แล้วนะก็คือประมาณ 800,000 บาทโอ้โหโคตรเยอะนอกจากการเบรกเรคคอร์ดเนี่ยในอันดับ 1-12 เนี่ยเขามีการเรียงแรงด้วยนะคนที่ได้ที่1เนี่ยก็จะได้เงินรางวัลทั้งหมด 25,000 ปอนด์หรือประมาณเกือบเป็นล้านโดยจะแจกสูงสุดอยู่ที่ 45,000 ปอนด์นะครับอย่างที่ผมบอกก็จะมีเบรก4เรคคอร์ดแล้วก็มันได้ที่1บอกเลยว่ารวยได้ประมาณ2ล้านกว่าโดยช่วงที่ผมไปแข่งเนี่ยโมเมนตัมมันดีมากเลยเว้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็เพอร์ฟอร์มไม่ดีนะครับจริงๆแล้วมันเป็นความกังวลพอที่เราชนะมาแล้วเหมือนความคาดหวังมันไม่ใช่ความคาดหวังของเราคนเดียวมันรู้สึกเหมือนเราเอาความคาดหวังของคนอื่นเข้ามาด้วยทำให้ผมไม่ได้เป็นตัวของตัวเองแล้วช่วงเวลาที่ผมรู้สึกว่าตอนที่ผมแข่งผมแบบรู้สึกโฟกัสอะไรไม่ได้เลยรวมถึงความหนาวของประเทศอังกฤษที่แบบโอ้โหปกติมันวอร์มใกล้ๆที่แข่งใช่ปะลองจินตนาการว่ามี3ชั้นใช่ปะเขาแข่งกันชั้น3แต่ผมวอร์มอยู่ชั้น1ผมวอร์มปุ๊บผมก็ต้องเดินขึ้นไปนู่นแล้วคือแบบหนาวมากคือผมเป็นคนไม่ชินกับความหนาวไงมือผมเย็นมากเราไม่ได้เตรียมตัวกับอากาศหนาวไปแล้วก็ไม่ได้มีเสื้อมีอะไรเนาะแล้วคือแบบโอ้โหหนาวจนแบบทำอะไรไม่ถูกแล้วการแข่งขันเนี่ยมันไม่ได้เป็นการแข่งขันเหมือนงาน World Championship ที่แบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักกีฬาใช่ไหมแต่นี่คือเหมือนเขามีคนดูมีคนดูที่เป็นนักกีฬาแบบซื้อตั๋วเข้ามาดูเหมือนคอนเสิร์ตเลยเสียงแบบ
โอ้โหหูผมแทบแตกอ่ะคือเดินออกมาจากไอ้ตรงที่ทางออกอ่ะเหมือนแบบมีอะไรไม่รู้ตบหูผมปั๊มปั๊มปั๊มโอ้โหผมไม่ได้ยินอะไรเลยแล้วสุดท้ายเนี่ยผมก็ได้ที่8ไปนะครับจาก12คนนะอย่างน้อยผมยังได้ที่8ผมยังไม่บวยเบรกอะไรก็ไม่ได้ด้วยแต่อย่างน้อยเนี่ยงานนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งนะที่ผมไม่ต้องจ่ายค่าเดินทางเองไม่ต้องจ่ายค่าที่พักโดย SBD ที่เป็นสปอนเซอร์ก็ออกให้แล้วก็ยังทำซิงเลตให้ผมด้วยนะปกติมันจะมีซิงเลตทีมชาติใช่ปะแต่ว่าประเทศเรายังไม่มีซึ่งผมได้รับเกียรติที่ได้ซิงเลตทีมชาติเป็นอันแรกและอันเดียวที่มีอยู่ในโลกใบนี้ครับตอนนี้จริงๆมันมี2อันเพราะว่าเขาส่งมาให้ผมอันนึงแล้วก็เขาให้ผมที่เชฟฟิลด์อีกอันนึงแต่ผมเทรดกับของอเมริกามาอันนึงแล้วครับมี2อันที่อยู่บนโลกใบนี้นะครับตอนนี้ก็สามารถชมการแข่งขันได้นะครับเดี๋ยวผมก็แปะลิงก์ไว้ให้จริงๆงานแข่งงานนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าโอเคอยู่นะหมายถึงว่าเหมือนเป็นประสบการณ์อะที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าโอ้โหจริงๆแล้วความกดดันของการแข่งในเวิลด์แชมเปี้ยนกับเชฟฟิลด์มันก็คนละระดับเลยนะเหมือนเป็นคอนเสิร์ตมากกว่าเพราะว่าวันก่อนแข่งเนี่ยเหมือนเราก็ต้องไปทำมีเดียอะไรของเขาเนี่ยเหมือนไปถ่ายไปสัมภาษณ์ไปอะไรเงี้ยเหมือนเป็นดาราเลยเอาจริงผมไม่ชอบอะไรแบบเนี้ยโอเคเดี๋ยวเขาเป็นสัมภาษณ์เดี๋ยวเขามีถ่ายวิดีโอนู่นมีถ่ายสัมภาษณ์กับคนนู้นคนนี้มีถ่ายรูปโฟโต้ชูตแบบของซิงเลตของชุดแบบนี้ทำให้ผมรู้สึกแบบเราไม่รู้สึกได้รีแลกซ์ก่อนแข่งเหมือนปกติอ่ะมันทำให้ผมแบบแพนิคเหมือนกันแต่เป็นประสบการณ์ที่ดีนะผมได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวประเทศอังกฤษในโซนที่แบบเป็นชนบทอ่ะผมรู้สึกว่าคนเขาน่ารักมากผมไปร้านกาแฟใช่ปะป้าเขาเอาขนแกะเขามาทำอะไรไม่รู้เขามาขูดผมก็นั่งมองป้าทำอะไรป้าก็แบบขูดแล้วป้าก็ยื่นมาให้ผมเอ้าป้าให้กูขูดเหรอ เขาน่ารักมากเขาแบบเฟรนลี่จริงๆผมคิดว่าแบบเวลาไปไหนเนี่ยบางทีเขาอาจจะเหยียดเราก็ได้แต่ว่าจริงๆถ้าเป็นชนบทเนี่ยโอ้โหเขาน่ารักกันทุกคนอย่างเวลาผมเดินในฟุตบาทเนี่ยช่วงนั้นฝนมันก็จะตกปล่อยๆใช่ไหมผมเดินอยู่ข้างถนนแล้วอยู่ดีมีรถคันนึงโฉบมาปุ๊บชุบน้ำกระจุยเต็มตูดกูเลยสิ่งที่เขาทำคืออะไรรู้ป่ะเขาจอดรถแล้วเขาลงมาขอโทษผมเลยเว้ยมันเป็นความรู้สึกที่แบบหลายเมืองในชนบทเนี่ยเขาน่ารักมากๆคนนิสัยดีสุดๆแล้วก็มีธรรมชาติที่สดใสสวยงามนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ที่ผมเดินไปผิดทางเพราะว่าผมชอบเดินไปทางธรรมชาติกับแฟนใช่ไหมแล้วเดินไปผิดทางเนี่ยผมก็ไปเจอฝูงวัวแล้วมันมีทางเดินอยู่แค่ทางเดียวใช่ปะมันก็จ้องหน้าผมแล้วตอนนั้นผมใส่หมวกสีส้มแล้วผมคิดว่ากูจะตายไปเนี่ยแต่สุดท้ายมันก็ไม่ทำอะไรนะมันแค่มองหน้าผมเฉยๆแล้วมันเหมือนงงๆอ่ะแล้วผมก็รีบๆเดินหนีไปตลกดีหลังจากงาน SBD Sheffield ในปี 2025 นะครับผมก็ตั้งเป้าว่าจะไป World Championship 2025 แล้วก็ลองความท้าทายใหม่ๆโดยการที่ลดไปรุ่น 59 เหมือนที่ผมอธิบายไปในคลิปก่อนนะว่าการลดไปในรุ่น 59 มันทรมานตัวเองแค่ไหนนะครับเพราะตอนแรกเราอยู่รุ่น 66 ใช่ป่ะไป 59 เนี่ยมันก็ลดไปเยอะอยู่นะโดยมีเวลาหลังจาก Sheffield ช่วงมกราใช่ป่ะผมก็ลดตั้งแต่กุมภานะครับใช้เวลาทั้งหมด4 เดือนในการลดน้ำหนักเพราะว่าผมเห็นโอกาสที่จริงๆแล้วเราอาจจะมีโอกาสเบรก World Record รุ่น 59 เหมือนกันแต่ว่านั่นแหละว่าถ้ามันง่ายทุกอย่างมันราบลื่นมันก็ไม่ใช่ผมใช่ไหม3 อาทิตย์ก่อนแข่งอีกแล้วหมอนรองผมปลิ้นเว้ยร่างกายมันเหนื่อยล้าจากการที่กินน้อยซ้อมหนักแล้วก็เดินมาแล้วแบบ 15,000 29,000อย่างเงี้ยเจ็บเลยสุดท้ายก็คือรีโคไม่ทันแต่ว่าจ่ายค่าตั๋วค่าแข่งไปแล้วก็โอเคไปเที่ยวซึ่ง World Championship ปีนี้ก็จัดอยู่ที่เมืองเชมนิสประเทศเยอรมันเป็นเมืองที่ติดกับประเทศปรากนะครับผมก็ได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวปรากเหมือนกันคือนั่งรถไฟไปอีกแป๊บหนึ่งประมาณ 3-4 ชั่วโมงนี่แหละแต่อย่างหนึ่งที่ผมสงสัยนะคือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า IPF ทำไมต้องเลือกจัดในเมืองแปลกๆแบบเมืองหลวงเนี่ยไม่จัดหาทำแบบเมืองแปลกๆเคาะซ้ำกำซัดมากงานเนี่ยหลังจากที่เจ็บแล้วเดินแทบไม่ได้แล้วเครื่องดีเลย์ไปแบบเป็น10 ชั่วโมงพอตอนเปลี่ยนเครื่องก็เกือบไม่ทันเพราะมันมีช่วงเวลาเปลี่ยนเครื่องแบบสั้นมากแล้วผมต้องไปเอากระเป๋าก่อนเพื่อเอากระเป๋าไปขึ้นเครื่องอีกทีโอ้โหทุลักทุเลสุดๆตอนนั้นผมวิ่งไม่ได้เว้ยคือแบบผมพยายามวิ่งแล้วแต่คือขาผมมันวิ่งไม่ได้คือแบบเป็นช่วงที่ทรมานที่สุดแล้วคือมันเป็นประสบการณ์ที่แบบโอ้โหทำไมมันโหดร้ายกับกูจังวะ พอย้อนกลับไปได้ผมก็มองว่าเป็นเรื่องตลกดีหลังจากที่งานแข่ง World Championship ใช่ปะผมก็ควอลิฟายงาน World Games นะครับที่จะจัดทุกๆ4 ปีมันเป็นงานคล้ายๆโอลิมปิกในประเภทกีฬาที่ไม่ได้เข้าโอลิมปิกงงปะจัดคล้ายๆกันจัดคล้ายๆกับโอลิมปิกเลยตัว World Games เนี่ยก็จะดูแลโดยไกด์ผมไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ World Game ในปี 2025 เนี่ยก็จะจัดอยู่ที่เฉิงตูประเทศจีนแล้วถามว่าผมพร้อมไหมนะ World Championship ผมเพิ่งไปแข่งตอนมิถุนาใช่ปะแล้วมันแข่ง World Game ตอนช่วงสิงหาไม่เหลือไม่พร้อมครับก็คือไปเที่ยวคือมันเป็นงานที่จัดทุกๆ4 ปีผมเลยรู้สึกว่ามันน่าไปว่ะบางทีเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปอีกแล้ว
แล้วก็เป็นประเทศจีนที่ไม่เคยไปแล้วมันไม่ไกลมากก็เลยตัดสินใจว่าจะไปซึ่งการไปครั้งนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยเป็นการตัดสินใจที่แบบไม่เคยตัดสินใจอะไรดีขนาดนี้มาก่อนผมไม่เคยสัมผัสบรรยากาศความเป็นนักกีฬาแบบน่าจะคล้ายๆกับโอลิมปิกอ่ะโอ้โหบินมาถึงสนามบินปุ๊บมีคนมารับมีคนพาไปนู่นไปนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยทุกคนเหมือนพอเขารู้เราเป็นนักกีฬาเนี่ยคือเราแค่เดินตามอย่างเดียวมีรถบัสอะไรมารับเรียบร้อยอะตั้งแต่แข่งกีฬามาเนี่ยไม่เคยได้สัมผัสบรรยากาศนี้ทุกอย่างนี่ที่กูทำด้วยตัวเองจนไปถึงงานแข่งแต่นี่คือแบบมีคนมาดูแลตลอดทางอ่ะพอมาถึงโรงแรมก็จะมีแบบคล้ายๆเป็นแคมป์เก็บตัวนักกีฬาซึ่งจะมีกีฬาหลายกีฬามากที่ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันอ่ะผมก็เจอคนไทยที่ไปแข่งงานเบอร์เกมส์เหมือนกันจะเป็นกีฬาประเภทอื่นนะครับบรรยากาศมันแบบโอ้โหรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังแข่งโอลิมปิกยังไงอย่างนั้นเจอนักกีฬาหลายประเทศมากมายแล้วก็โอ้โหมีกีฬาหลายประเภทรวมถึงสเตเดียมที่ยิ่งใหญ่เหมือนเขาทำใหม่อลังการมากแล้วแต่ละพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีจัดสรรได้อย่างดีเลยเหมือนเขาจะเอาเด็กนักศึกษาหรือนักเรียนเนี่ยแหละที่กำลังเรียนอยู่เกณฑ์เข้ามาเพื่อดูแลนักกีฬาโดยเฉพาะเลยก็แอบสงสารเขานะคือเขาอยู่กันถึงแบบคือมีคืนนึงที่ผมกลับมาตีสี่ก็ยังมีนักเรียนอยู่หน้าโรงแรมเว้ยคอยแบบอำนวยความสะดวกเผื่อเราอยากได้ความช่วยเหลือคือแบบไม่ว่าจะกี่โมงคุณก็จะเห็นแบบเด็กๆเต็มไปหมดเลยทุกที่นะครับสนามแข่งมันก็จะมีเยอะมากไม่ใช่มีแค่สนามเดียวนะไม่ใช่มีแค่กีฬาเดียวไงแบ่งไปนู่นนี่นั่นอลังการเป็นประสบการณ์ที่แบบผมไม่เคยสัมผัสมาก่อนแล้วผมรู้สึกดีใจมากๆที่ผมตัดสินใจไปแม้ว่าผมจะเอาตัวเองไม่รอดในการแข่งเขาเรียกว่าเน้นเข้าร่วมนะครับและที่ผมประทับใจอย่างนึงคือประเทศจีนแม่งในภาพผมดูไอ้พวก YouTube เกี่ยวกับประเทศจีนหรือว่าภาพติดตาผมในสมัยก่อนคือดูแบบเก่าๆทุกอย่างดูแบบโบราณอย่างเงี้ยแต่พอผมไปนี่มันแบบกรุงเทพในสเกลที่แบบลองจินตนาการภาพแบบถนนวิทยุอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นแบบไซส์แบบบึ้มเป็นอีกเลเวลหนึ่งเลยผมว่ามันโคตรเจริญการใช้จ่ายอะไรเงี้ยมันสะดวกมากใช้อยู่2แอปมั้ง Alipay กับ WeChat สามารถทำธุรกรรมได้ทั้งหมดไม่ว่าจะคุณจะทำอะไรคือแบบไม่ต้องใช้เงินสดเลยจะเรียกรถจะเรียกอะไรก็เรียกใน Alipay หรือว่าจะจองซื้ออะไรเงี้ยเราก็กดสแกนปุ๊บแล้วก็จ่ายเงินแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเอาเงี้ยเราไม่ต้องต่อแถวด้วยเป็นอะไรที่ Amazing ผมมากภาพจำผมเกี่ยวกับประเทศจีนนี่คือตัดออกไปได้เลยผมประทับใจมากๆถ้ามันจัดอีกเนี่ยหรือมีงานไหนที่จัดในประเทศจีนเนี่ยผมก็จะไปถ้ามีโอกาสได้ไปอีกในปี2029เนี่ยผมก็คิดว่าผมจะไปนะครับพยายามจะควอลิฟายไปให้ได้นะและตอนนี้ก็เป็นปี2026นะครับก็อยู่ในช่วงปัจจุบันของเรานี่แหละผมก็ตัดสินใจว่าจะไม่ไปแข่งปีนี้นะครับเพราะว่ายังรู้สึกว่าอยากใช้เวลาในการพักผ่อนแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาดีกว่านี้จากเดินแล้วเนี่ยใช้เวลานานอยู่เป็นปีเลยเนี่ยแล้วก็เป็นการที่จะช่วยพักเงินในกระเป๋าของผมนะครับเวลาไปแข่งแต่ละทีเนี่ยโอ้โหเงินไหลเป็นน้ำเลยทุกวันนี้เหมือนทำงานเก็บเงินแข่งทำงานเก็บเงินแข่งมีอยู่แค่นี้ชีวิตวนไปนะครับปีนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะเก็บเงินให้ได้มากขึ้นหน่อยถึงแม้ว่าทุกงานที่แข่งเนี่ยผมจะต้องจ่ายเงินเองใช่ปะแต่ว่าก็จะมีแบบผู้ใหญ่ใจดีกัลยาณมิตรที่ดีเนี่ยคอยซัพพอร์ตผมเสมอซึ่งผมขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วก็ซึ้งใจมากขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือผมในการแข่งขันที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะด้านใดด้านหนึ่งนะทุกๆคนมีส่วนในการช่วยให้ผมเนี่ยเป็นผมที่ประสบความสำเร็จในกีฬานี้มาถึงขั้นนี้ในทุกวันนี้นะครับที่คอยซัพพอร์ตผมเนี่ยไม่ให้เป็นนักกีฬายาจกส่วนเรื่องของการกีฬาผมขอไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วกันและนี่ก็เป็นประสบการณ์แข่ง powerlifting นะครับโอ้โหเล่ามานานมากน่าจะเป็นเอพิโซดที่นานสุดๆที่ผมได้มีโอกาสได้เข้าร่วมหลายงานมากๆจริงๆแล้วผมได้ไปหลายประเทศมากกว่านี้อีกนะเพราะว่าผมได้มีโอกาสได้ไปช่วยเป็นโค้ชนักกีฬาด้วยได้มีโอกาสไปอีกหลายที่มากมายเลยซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าผมจะไปในประเทศเหล่านี้เลยนะคือเป็นโอกาสที่ผมได้เดินทางและผมรู้สึกว่าสนุกกับมันมากได้เปิดโลกเหมือนกันจากการแข่งกีฬานี้นะก็ต้องบอกเลยครับว่าการแข่งขันกีฬาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการเดินทางนะในชีวิตเราในทางหนึ่งเหมือนเป็นการวิ่งตามความฝันเหมือนกันโดยมันก็จะมีทั้งความสุขมีความทุกข์นะครับมีโชคดีบ้างมีโชคร้ายบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับมันก็เลยสอนให้ผมรู้สึกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเงี้ยถ้าเรายังรู้สึกว่าเรายังไปต่อได้เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันคงจะดีขึ้นเองคือผมไม่ได้คาดหวังตอนนี้ว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่าตราบใดที่ผมยังรู้สึกว่าผมยังมีความสุขกับสิ่งนี้ผมก็จะทำมันต่อไปเรื่อยๆไม่ว่ามันจะดีหรือร้ายก็ตามสุดท้ายเนี่ยไม่ว่ามันจะเจ็บปวดแค่ไหนผมก็ยังจะเลือกที่จะทำสิ่งนี้อยู่ดีกีฬา powerlifting กับผมเนี่ยก็เหมือนเดินทางร่วมกันมาเป็นเวลาทั้งหมดเกือบ10 ปีเต็มแล้วนะมาตั้งแต่ปี2017ตอนนี้ปี2026แล้วสิ่งที่ผมค้นพบที่แบบลึกๆเลยนะมันไม่ใช่การที่เราชนะเราเป็นเวิลด์แชมเปี้ยนหรือเป็นเอเชียนแชมเปี้ยนอะไรทั้งสิ้นมันคือความสุขในระหว่างทางที่เรา
เดินทางเว้ยมันคือการที่เรามีความสุขกับประสบการณ์ต่างๆที่เราผ่านมาตอนที่ผมชนะเวิร์แชมเปี้ยนใช่ปะผมเคยแบบรู้สึกว่าถ้าเกิดแบบเราชนะมันคือจุดเป้าหมายสูงสุดในชีวิตแล้วอะถ้าชนะปุ๊บมันต้องดีใจสุดๆใช่ปะมันดีใจสุดๆแหละแต่ว่าพอหลังจากนั้นนะผมรู้สึกแบบจบแล้วเหรออะไรเงี้ยแต่คือพอย้อนกลับมาระหว่างทางจริงๆกูมีความสุขมากกว่าตอนกูชนะอีกเว้ยคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดมันคือช่วงเวลาที่เราผลักดันตัวเองเว้ยช่วงที่เรารู้สึกว่าเราอยากเก่งขึ้นอยากดีขึ้นอยากทำให้ตัวเองพัฒนาขึ้นแล้วก็ทำให้เรามีโอกาสได้เจอประสบการณ์ที่ดีเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะครับคนที่ชอบสิ่งคล้ายๆกันอะไรเงี้ยก็จะมาอยู่รวมกันซึ่งนั่นแหละครับก็คือชีวิตนะครับเราไม่รู้ว่าโชคชะตาจะพาอะไรมาให้เรานะแต่สุดท้ายแล้วผมก็รู้สึกว่าเราแค่ต้องไว้ใจในโชคชะตาแหละว่ามันคงมีเหตุผลของมันแล้วก็ปล่อยวางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเต็มที่ในแบบของเราก็ขอบคุณที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับเพราะมันนานมากๆเลยคลิปเนี่ยรายการต่อไปของผมก็คือ Asian Championship ในปี 2026 นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะไปกันถึงไหนจัดขึ้นที่อุลานบาตอร์นะประเทศมองโกเลียนะครับผมไม่รู้สะกดถูกป่ะนะถ้าใครชอบฟังประสบการณ์เหล่านี้เนี่ยก็สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ